สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับชิทูดัมซิงครับตอนนี้เราเปลี่ยนมุมมองถ่ายนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยครับตอนนี้ครับแล้วเรามาถ่ายฟังข้าวม่องก๋วยเตี๋ยวกันครับตอนนี้แต่งก็ครับแต่ไม่เบิ้ลให้ฟังครับเดี๋ยวจะบอกคนขับเบิ้ลให้ฟังอยู่ครับน่าจะเทอร์โบครับคันนี้ครับม่องก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นอยู่กับโกเบโก้ FK 200มาร์คเทนครับไปได้ครับเทอร์โบแน่นอนครับเสียงโหดครับคันนี้ครับเทปากบ่อครับFC ครับ FC ตัวน้อยครับรถตันด้วยคิดถูกเนาะมันยืนฝั่งนี้ทางเรื่องจนเหนื่อยครับ10 ล้อก็ถอยเทครับกำลังถอยครับถอยเทแล้วครับช่วยเป็นกองไว้ก่อนครับยังไม่ดันครับดูที่เทกันต่อครับโอ้อย่างดูไปดูมาก็หล่อเหมือนกันเสื้อมีตะปุ่นเลยครับเสื้อแขนยาวตัวนี้เรามาดูแล้วกันปากนกแก้วไหมครับหรือเปล่ายังวัยรุ่นอยู่เลยครับคนขับชื่อละไซรุ่งเรืองแล้วก็โซ่นิสาติดสติ๊กทีมงานโซ่นิสาเล่นบ่อยแล้วครับคันนี้ครับฝาทางน้ำมันเป็นฟุตบอลเด็กครับโอ้โหหน้าจอมีตะปุ่นเลยมีตะปุ่นครับรอยใส่ดีนะครับคันนี้ครับคันนี้ก็จะเต็มแล้วยังอีกตักนึงนะ10 ล้อก็วันนี้พามาดูทุกงาน10 ล้อครับ6 ล้อหลายคลิปแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็เจอกันที่งานนี้จกสายโหดครับพรุ่งนี้นะเจอกันแน่นอนครับที่งานนี้จกสายโหดครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนครับโอ้โถกับตกมันจะสั่นนิดนึงครับอัพอัพโหลดคลิปไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยครับระหว่างรอครับเจ้าของที่ก็มานั่งดูเลยครับดินก็เรียกว่าสวยอยู่ครับเดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างครับแฟนคลับก็นั่งรอครับคุณครับคุณไม่รู้ว่าจะไปหาทีมงานมิจุพรุ่งนี้หรือวันนี้ครับถ้ามีเวลาก็จะไปครับถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ไปครับเดี๋ยวเราดู10 ล้อคันนี้เตรียมตัวออกบ่อครับลองฟังเสียงเขาครับมันเทอร์โบมากครับคันนี้ครับมันมีเทอร์โบครับไฟเตอร์24หรือเปล่าน่าจะ240ครับเดาเอานะไปแล้วครับไปแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ให้ฟังเสียงเขาครับมาครับฮิโน่ FM 3H นะครับ3H นะครับคันนี้ครับโอ้โอ้โอ้เรายังไม่ต่อครับไม่วางครับมีคนทักแชทมาครับก็เลื่อนออกครับถ่ายคลิปอยู่ครับแล้วเราดู10 ล้อถอยเทดินครับโอ้โหทางลงเต็มจอเลยไม่ติดเอาคนขับรถไถขึ้นไปนั่งรถ10 ล้อแล้วครับเทเป็นกองครับแดดร้อนครับต้องทำใจครับเดินรถไถก็สตาร์ทเครื่องเลยเราต้องดูไกลๆครับ
กล้องใหญ่มากครับมีมองครับยิ้มให้ด้วยครับทำไมไม่เบิ้ลให้ฟังบ้างครับเป็นน้อยพื้นที่กว้างนะครับยืนได้ครับพื้นที่กว้างครับสมที่ครับได้กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ครับ2 คันนี้พื้นที่กว้างครับรถไถก็สตาร์ทเครื่องไปครับเป็นฟอร์ดครับ6610ครับเป็นรถบ้านดุงครับคันนั้นครับรถวิ่งอยู่แถวอำเภอครับแล้วก็ให้ดูไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายครับเดี๋ยวครั้งนี้ออกมาทีแล้วก็จะจบคลิปแล้วครับแล้วก็จะเดินทางกันต่อครับมาแล้วครับนี่โน่ครับปีกนกหรือเปล่าหรือสมอหรืออะไรก็ลืมครับน่าจะสมอครับไม่สมอก็ชิงให้ถึกครับฟูโซ่ครับกำลังถอยเข้าอดีนครับอาจจะไม่ค่อยบรรยายครับการทำงานก็วิ่งอยู่2 คันครับคอย2 คันครับที่ปากบ่อครับว่าไงปากบ่อนั่นใส่ดินแมคโครอยู่ตรงนี้ที่เทอยู่ตรงนี้ครับกินหมูครับวันนี้ครับแดดร้อนครับวันนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ